น้องบอสจะมาให้อาหารปลาที่ไหนวัดนิเวศธรรมประวัติใช่ไหมโอเควันนั้นเรามาครั้งหนึ่งไปแล้วใช่ไหมแต่เรายังไม่เห็นเรือโยงใช่ไหมอุ้ยนุ่นบอสเดี๋ยววันนี้เราไปขึ้นตอนนู้นไหมนู้นน่ะก็ขึ้นไปแล้วขึ้นไหมอันนู้นขึ้นไหมขึ้นกระเช้ากันไหมขึ้นกระเช้ากันไหมขึ้นไหมกระเช้าแบบนั้นน่ะไปไหมแล้วแบบนั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นกันอีกไหมบอสโอ้ปลาตัวเบลอเลยบอสนั่นน่ะปลาเยอะมากเลยบอสให้หมาฝรั่งปลาไปแล้วโอ้นั่นน่ะบอสตัวใหญ่ด้วยนะบอสเดี๋ยวพ่อเบียร์แกะนี่ให้นะถุงอะเอาไหมโอเคเดี๋ยวพ่อเบียร์แกะให้เทตอนนี้พ่อเบียร์ก็ได้เทนี่แล้วนะเทอาหารปลาแล้วใส่ถุงไว้อย่างนี้เลยโอ้ปลาขึ้นมาเต็มเลยอะเพื่อนๆดูดิโอ้มันเป็นปลากระแหทองใช่ไหมบอสเนี่ยมันเป็นปลากระแหทองโอ้มันเป็นสีทองเหลืองเห็นไหมเพื่อนๆหางแดงใช่ไหมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งปลาอะไรปลาหางอะไรปลาหางแดงโอเคเนี่ยแหละปลาหางแดงหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็ปลากระแหทองบอสให้อาหารสนุกเลยใช่ไหมดูนี่นะดูอะไรโอ้โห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 ที่เห็นมันกระโดดเลยอ่ะมันกระโดดหนีพ่อเบียร์ดิพ่อเบียร์ลุกอ่ะใช่ไหมบอสต้องระวังด้วยนะอยู่ไกลๆน้ำหน่อยนะระวังบอสจะล่วงลงไปโอเคไหมโอเคไหมครับอุ้ยบอสให้อย่างเร็วใช่ไหมบอสให้อย่างเร็วปลามันกินไม่ได้แบบนั้นอ่ะเอาบอสจะให้หมดเลยเหรอเอาโอ้โหบอสปลาขึ้นมาเต็มเลยอ่ะบอสได้ไงหมดแล้วบอสให้หมดเลยอ่ะนู่นโอ้บอสให้หมดเลยอ่ะทีเดียวอ่ะครับบอสดูเหลืออีกเยอะไหมเมื่อกี้อาหารปลาบอสให้หมดเลยอ่ะใช่ไหมมันไปหมดแล้วอ่ะบอสมันมีปลาตัวใหญ่มาด้วยอ่ะบอสดูนี่นู่นมาตรงนี้อีกแล้วนี่บอสใช่ไหมโอ้โหไปบอสเราไปขึ้นกระเช้ากันไหมฮะเราบอสไปขึ้นกระเช้ากับพ่อไหมอะไรนู่นเรือโยงใช่ไหมเราไปดูกันที่ฟ้าไปเราขึ้นกระเช้าไปดูกันฝั่งตรงนู้นเดี๋ยวมันมาอีกหลายคันโอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูเรือโยงกันนะโอเคไหมบอสโอเคเดินไปรอกระเช้าใช่ไหมกำลังเดินไปรอกระเช้าใช่ไหมครับเพื่อไปดูเรือโยงตรงนู้นมันจะมีไหมเราไปดูกันโอเคไหมใช่มีหอสังเกตการณ์ด้วยตรงนั้นน่ะเห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูตรงหอสังเกตการณ์เลยไหมล่ะโอเคที่ไปที่เราต้องรอกระเช้าตรงนี้เราจะข้ามกระเช้าข้ามแม่น้ำลงไปข้ามคลองไปมันขึ้นตรงนี้เพราะว่าศาลาลุ่มเราไปยืนลุ่มก่อนใช่ดึงศาลารอกระเช้าที่ศาลาใช่ไหมจะได้ร่มๆไม่ร้อนแดดอะไรนะมีอะไรเรือโยงไปแล้วเหรอเดี๋ยวมารอดูกระเช้ากันไปนะครับ2คนกับบอสดูซิบอสจะกลัวไหมบอสกลัวไหมไม่กลัวบอสเคยขึ้นแล้วใช่ไหมใช่โอเคบอสไม่กลัวนี่มาแล้วคุณเขาลงกันก่อนนะโอเคไหมแล้วบอสค่อยขึ้นไปนะโอเคไหมไปกันเลยเดี๋ยวมาเร็วๆสิโอเคบอสกลัวพ่อเบียร์ไม่ขึ้นเหรอไปขึ้นกันเลยนั่งลงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวอย่าปีนพี่มานั่งกับพ่อดูนั่งกับพ่อป่ะบอสขึ้นกระเช้าแล้วนะโอเคไหมดูดิบอสกลัวไหมจับดีๆนะโอเคไหมกระเช้าออกแล้วจับดีๆนะบอสกระเช้าออกแล้วนะไปยังมันสั่นไหมมันอันนั้นมันเรือบรรทุกรถบอสเราไปดูใกล้ๆกันโอเคไหมล่ะบอสกลัวไหมไม่กลัวมันสั่นนะไม่กลัวเลยเหรอโอเคบอสไม่กลัวเดี๋ยวก็ถึงแล้วใช่ไหมไหนเรือโยงเหมือนเรือรถไฟเลยปะใช่ไหมเหมือนรถไฟเลยใช่ไหมมันยาวๆใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีฝ่าว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมรถไฟเราเป็นเรือรถไฟไงใช่นี่ปลาเอาเสือนั่นน่ะตอนนี้บอสมาถึงแล้วกลัวไหมจับดีๆนะเดี๋ยวก็หล่นไปเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็หล่นไม่มีใครช่วยได้
โอเค พี่ไปแล้วอ่ะ พี่ไปแล้ว เรารอก่อน เราใจเย็นๆกันครับ ไปเราลงแล้ว ไปเร็วไป ได้ ทำไมอะตกน้ำเหรอ ถ้าเอาชูชีพมานี่ไม่ตายนะ ถ้ามีชูชีพเราจะไม่ตายใช่ไหม ใช่ ถ้าเราปลอดภัยเราต้องมีชูชีพใช่ไหม โอเค ถ้าเป็นปีรัญญาปลาปีรัญญาเราไปลงไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกัดขาเรา อ๋อรู้จักปิรันย่าด้วยเหรอ ปลามันจะแหลมๆอ่ะ โอ้โห มันกินเนื้อใช่ไหม ใช่ เราต้องระวังเหรอ ใช่ แล้วปลาเสือล่ะ ปลาเสือกินเนื้อไหมบอส ปลาเสือกินเนื้อไหม ไม่กิน ปลาเสือมันกินอะไร เอาวิ่งไปไหนไม่รอพ่อเลยโอ้อุ้ยมันมีคาเฟ่ด้วยอะบอส ฝั่งนี้มีคาเฟ่ด้วยอะ คาเฟ่เอ คาเฟ่เอเหรอ คาเฟ่เอ คาเฟ่แอร์ คาเฟ่อะ คาเฟ่แอร์ คาเฟ่ติดน้ำโอเค คาเฟ่น้ำผลไม้ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูเรือรถไฟกันดีฝ่าว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมบอส เรามารอดูเรือรถไฟไหมฮะ นี่ไปดูตรงนู้นไปดูตรงหอดูดาวไง อุ้ยมีเรือบรรทุกรถด้วยอะบอส เต็มเลย ใช่ไหม ใช่ เราไปดูตรงหอรถไฟไหมไปดูตรงไอ้นี่ไหม ดูเลยไปดูแล้ว หอดูอะไรนะหอส่องอะไรนะ ขอเก็บไว้ ไปดูตรงหอสังเกตการณ์กันไปกันเถอะนั่งไม่ได้ ไปดูหอสังเกตการณ์ใช่ไหมบอส อยู่แค่นั้นเอง ใช่ปะเราเดินไปดูกัน นู่นก็สังเกตการณ์ ไหนไม่ใช่อะนะเป็นเสาโทรศัพท์ เสาสัญญาณโทรศัพท์ เสาสัญญาณนะ ใช่ตรงนู้นน่ะ เป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ เขาเข้าไม่ได้ ใช่เข้าไม่ได้อะบอส เสียดายอะ เสียดายน่าเข้าได้เนอะ เขาบอกว่าอุ้ย มันมีประตูใช่ไหมแต่เขาไม่ให้เข้าอะบอส เราไปเดินดูรอบๆก็ได้นะ ว่าน่าจะเป็นเร็ว น่าจะเป็น เป็นอะไรบอสจะเป็นอะไร คนที่ผู้หอสังเกตการณ์มั้ง ใช่ เฮ้ยจิ้งจกจิ้งจก จิ้งจกด้วยเหรอ จิ้งจกอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเกือบล้มไปแล้วไหมเล่านี่หอสังเกตการณ์นะเนี่ยโอ้โหสูงกันนะเนี่ยบอสสูงเหมือนกันนะเนี่ยหอสังเกตการณ์เนี่ย อะไรนะโอ้เรา ตรงนั้นเลยที่เราไป นี่เรามารอดูเรือรถไฟหรือเรือบรรทุกรถดีจะวิ่งป่ะไม่รู้เรือบรรทุกรถอ่ะ และสเก็ตจีด้วย ฮะ สเก็ตจี สเก็ตจีคืออะไร นั่นน่ะ เรือสเก็ตจีเหรอมันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยนั่นน่ะใช่ไหม ใช่ แล้วก็เรือรถไฟมันกำลังมา เรือรถไฟไปนู่นไม่ได้ไป มา เรือเจ็ตสกีเหรอบอสไม่ให้เรืออะไรนะไปแล้วเรืออันนี้เรืออะไรนะ เรือโย เรือบรรทุกคนอุ้ยอันนู้นมีรถปิกอัพ ปลาคนละลาง บอสว่าเรือลำนั้นจะบรรทุกรถปิกอัพได้ไหม น่าจะได้ ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าดูหน้ามันถอยแล้วอะบอสไปดูนี่เรือมันถอยไปแล้ว แล้ว อะ อันนู้นก็กำลังมาอีกด้วย ไหนอันนู้นไปไกลตลอดเลยไม่มาแล้ว ไปไกลตลอดเลยนี่เรือลำนี้มันถอยไปแล้วบอสบรรทุกรถมาแล้วด้วยนะเห็นไหมดูเร็วมาดูตรงนี้เร็วมันบรรทุกรถมาด้วยอะบอสเห็นไหมบรรทุกอะไรมามีรถอะไรมาบ้างอะบอสเห็นไหมมีรถอะไรบ้าง นู่นกับนู่น ใช่ไหมมีรถอะไรบ้างมีรถอะไรมีบิ๊กอัพมา1 คันใช่ไหมมันบรรทุกมาได้ไงอะบอสเรือบรรทุกรถใช่ไหมนู่นน่ะ คนนั้นก็กำลังเลี้ยวไปทางนี้แล้วมัน นั่น กลับไปก่อนเถอะกว่าจะไปตรงนี้ แล้วกลับไปฝั่งเดินโอเคนี่เพื่อนๆเรือบรรทุกรถได้นะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเพราะว่าพี่เบลมาแล้ว เห็นไหมบอสมันกลับลำรถแล้วมันกลับลำเรือแล้วนี่เห็นไหมเฮ้ยจะหันหัวไปฝั่งนู้นแล้วอะบอสใช่ไหมฮะ นี่มาที่ฝั่งคนนี่โอเบีย ครับ นี่ที่ฝั่งคน ใช่เหรอไม่ใช่อันนี้มันเขตลูกอันนี้ไม้เขตของไม้เขตกรมเจ้าท่ากรมขนส่งทางน้ำ
อุ้ยบอสเท่มากเลยอ่ะเท่มากเลยอ่ะไหนมองพ่อดิอืดอืดโอเคไปแล้วเรือไปแล้วไปเราไปขึ้นอันนี้กันดีกว่าขึ้นกระเช้าเหมือนเดิมใช่มันกำลังกลับลำเรืออยู่ แต่ว่ามันมาทางนี้ นู้นมันไปทางนู้นบอสมันจะไปทางนู้นจะไปทางนู้นจะขึ้นฝั่งนู้นไงจะเอารถอะจากฝั่งนู้นมาขึ้นฝั่งนี้บรรทุกรถจากฝั่งนู้นมาขึ้นฝั่งนี้โอเคไหมไปเราไปกันดีฟ้า เรือมาแล้ว จะกลับแล้วใช่ไหมเราจะกลับยังไงอะบอสยังเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันก่อนโอเคไปขึ้นกระเช้ากลับบ้านกันดีฟ้าไป พี่ขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอสซ่าตอนสนุกด้วยนะครับ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้บอสซ่าสนุกขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย พี่แล้ว เอ้ยบ๊ายบายอุ๊ยจะถึงแล้วบอส เออ